ดีครับเป็นแฟน Thailander กลับมาเจออีกแล้วนะครับผมหลายคนคงรู้นะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยแต่การที่เราไปยิมแล้วเล่นฟิตเนสแล้วก็ยกเวทหลายครั้งไปอาทิตย์ละหลายวันเนี่ยมันน่าเบื่อใช่ไหมผมก็เลยอยากจะแนะนำกิจกรรมที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็สนุกด้วยผมก็เลยมาที่นี่เลย Climb Central Bangkok อยู่ที่ถนนกาลปะพฤกษ์มาปีนผาอินดอร์ที่นี่จะเป็นยังไงจะอลังการขนาดไหนจะสนุกขนาดไหนเข้ามาดูข้างในกันเลยครับตอนนี้เราเข้ามาข้างใน Climb Central Bangkok แล้วนะครับอยู่กับคุณคิวเป็น instructor ที่นี่ใช่ไหมครับผมถูกต้องครับเป็นการสอนพื้นฐานให้นักปีนทุกท่านเลยครับผมโอเคการปีนผาอินดอร์คุณสมบัติมันดียังไงกับสุขภาพเราครับอันดับแรกเลยคือร่างกายเราได้ทุกส่วนเลยของบอดี้นะครับตั้งแต่นิ้วนะครับโฟอาร์มหัวไหล่หน้าท้องต้นขาแล้วก็ปลายเท้าอ๋อคือได้หมดเลยพูดง่ายคือเหมือนมาเล่นฟิตเนสเลยถูกต้องครับแต่เป็นแนวคาร์ดิโอมาถึงปั๊บเราต้องทำอะไรก่อนเลยครับสำหรับลูกค้าที่มาครั้งแรกนะครับเราจะต้องให้ลงทะเบียนได้ในด้านเคาน์เตอร์ก่อนนะครับก็พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บก็จะให้มารับอุปกรณ์ด้านขวามือของผู้ใหญ่1 คน450ก็เป็นในส่วนของค่าปีรายวันนะครับยังไม่ได้รวมในส่วนของค่าเช่าอุปกรณ์ครับโอเคแล้วค่าเช่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างที่ต้องเช่าเลยครับอันดับแรกเลยก็จะมีรองเท้าปีนนะครับชูคลัมบิ้งแล้วก็ฮาร์เนสอันนี้ก็คือ100กับ50 บาทนะครับผมใช่ครับแค่หลังแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะรวมทั้งหมดเลยก็คืออยู่ที่600 บาทสำหรับราคาผู้ใหญ่600 บาทอันนี้คือครบทุกอย่างเลยครับผมโอ้โหราคาดีมากเลยอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์เลยไหมครับได้ครับClimbing shoe กับรองเท้าปกติแตกต่างกันยังไงอันดับแรกเลยพื้นนะครับขออนุญาตหงายนิดนึงพื้นนะครับจะเป็นพื้นวัสดุที่เป็นยางชนิดพิเศษนะครับในการเหยียบทำให้เหนียวขึ้นดีขึ้นนะครับแตกต่างจากผ้าใบนะครับ2ด้านหน้าครับจะเห็นได้ว่ามันจะเลี้ยวเข้าไปนะครับเหมือนคล้ายๆรองเท้าบัลเล่เพื่อเวลาวางตัวหินที่เป็นตัวเล็กๆตัวน้อยๆมันจะได้เจาะเข้าไปง่ายตอนนี้เรามาดูคอร์สต่างๆนะครับผมว่ามีแบบไหนบ้างคุณคิวได้บรีฟผมก่อนแล้วว่ามีทั้งหมด4แบบใช่ไหมครับต้องครับผมแบบแรกคืออะไรครับสปีดคลัมบิ้งครับสปีดคลายมิ่งแตกต่างกับคลายมิ่งแบบอื่นยังไงครับการปีนสปีดคลัมบิ้งนะครับจะเป็นใช้เวลาในการกำหนดครับใครทำเวลาที่ดีที่สุดคนนั้นก็ชนะไปส่วนแข่งจะขัน2 คนนะครับเลน2 เลนนะครับตัวจับหินแล้วก็รูปแบบในการวางจะเหมือนกันหมดแบบที่2คืออันไหนครับด้านหน้าเลยครับตรงนี้ที่มีเชือกห้อยลงมานะครับเรียกว่าท็อปโรปก็คือการปีนนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นปีนนะครับมาระยะหนึ่งแล้วก็กำลังฝึกเพื่อไปขั้นตอนที่2นะครับนี่คือขั้นตอนแรกปีนโดยมีเชือกเซฟตี้ปีนขึ้นไปเพื่อนท่านหนึ่งครับเรียกว่าบีเลเยอร์คอยเซฟให้เราแล้วก็ขึ้นไปปกติแล้วก็ลงมาโอเคอันนี้เรียกว่าท็อปโรปนะครับผมตัวนี้นะครับฝั่งขวามือเรียกว่าลีดคลัมบิ้งนะครับอันนู้นเลยตรงวอลที่เราเห็นว่ายากที่สุดเป็นวอลนะครับที่คล้ายๆกับการปีนผาจริงเลยพี่แดนครับเป็นตัวเชือกนะครับที่กับอุปกรณ์นะครับเรียกควิกดอขึ้นไปเซฟทุกๆตัวแล้วก็ลงมาก็คือหมายความว่าผมก็จะเซฟที่จุดนี้แล้วปีนขึ้นไปเซฟที่จุดต่อไปแล้วปีนขึ้นไปอีกก็เซฟที่จุดต่อไปเรื่อยๆสมมติว่าผมตกมาผมก็จะห้อยติ้งลงมาแล้วก็ไอตัวที่ควิกดอนี้ก็จะช่วยผมไว้จะเป็นตัวเซฟกระจายน้ำหนักไปแต่ละจุดนั่นเองอันนี้จะมีความยากแล้วก็มีความเขาเรียกระทึกยอดนึกว่าสไปเดอร์แมนมานะครับสุดท้ายครับด้านนอกนะครับเป็นโบว์ลิ่งการปีนโบว์ลิ่งนะครับเราจะใช้แค่รองเท้าฮาร์เนสอย่างเดียวดังนั้นสายรัดเอวนะครับช็อคแบ็กก็ไม่ต้องใช้เลยเราจะจับที่หินที่คำว่าสตาร์ทก่อนนะครับเป็นการคอนโทรล2 มือจับที่หินสตาร์ทครับเท้าเหยียบปุ๊บลอยแล้วจึงสามารถคลามไปถึงจุดจบได้โอ้โหผมว่าผมไม่ได้มีอันง่ายสุดเลยนะครับลองดูมันจะเริ่มยังไงอ่ะผมคิดไม่ออกอ่ะมัน
ไปต่อ คราวนี้ไล่ไปทางนี้ครับแล้วก็ค่อยสลับเท้ามีดีครับประกบคู่กันประกบกัน แล้วมือขวาไปเลยนู่นปุ๊บจะบอกว่า bouldering ดูเหมือนจะง่ายเพราะมันนิดเดียวแต่มันยากมากเลยมันต้องใช้เทคนิคสูงของเราจะแนะนำลูกค้าทุกท่านที่ beginner เลยคือมาครั้งแรกควรจะเล่นข้างในให้คล่องก่อนแล้วค่อยออกมาเข้าข้างนอกถ้างั้นเรากลับมาข้างในกันครับ แต่ละอันนะครับผมลอง insert ดูมันจะเขียนว่าเลน B1 นะในชื่อของเลนแล้วก็อันนี้ Lavender Tree กับ The Fast 9เนี่ยก็จะเป็นชื่อรูทใช่ไหมนี่คืออะไรครับโอเคครับงั้นขออธิบายอย่างละเอียดเลยสีตรงนี้นะครับสีม่วงคือสีที่เราจะต้องปีนในวันนี้อย่างสมมติเราจะปีนสีม่วงมือและเท้าครับจะต้องปีนเฉพาะสีม่วงเท่านั้นหมายความว่าห้ามหยิบสีฟ้าห้ามโดนสีส้มห้ามโดนสีแล้วโดนตรงนี้ได้ไหมได้ครับเป็นกระดานโดนกระดานได้โดนกระดานไม่หมดเลยผมอยากรู้คือ6A นี่มันคืออะไรเป็นเกรดหรือเลเวลของรูทที่เราจะปีนในวันนี้นะครับอย่างเช่นสีม่วงมีความยากอยู่ที่ 6A นะครับของเราเลขที่ง่ายสุดตอนนี้เป็นเลข4พี่แดนตัว A B C D ด้วยครับนี่คืออะไรตัวนี้นะครับเป็นการบ่งบอกเลยว่าเลขแต่ละเลขมีความยากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเช่นนะครับขอยกตัวอย่างเป็นเลข6นะครับเลข6จะมี 6A 6A บวก 6B 6B บวก 6C และ 6C บวกครับแล้วอย่าง C ก็มี A B C D ด้วยไหมครับในส่วนของ 4 กับเลข5นะครับ4จะเป็นเลข4ตัวเดียวเลยแล้วก็5จะเป็น 5A B C เพราะว่าเป็นเกณฑ์ค่อนข้างง่ายดังนั้นสเกลจะห่างกันไม่ค่อยเยอะแต่พอขึ้นเลข6แล้วสเกลเริ่มถี่ขึ้นครับโอเคผมพร้อมละนี่คือการปีนหน้าผานะครับจะเห็นได้ว่าจะแค่อันเดียวนะเรื่องระบบหายใจระบบหายใจการเคลื่อนไหวแล้วก็พี่แดนจะเห็นได้ว่าเวลาปีนจะไม่ได้ปีนด้วยใช้แรงจะต้องใช้ความคิดว่าเราจะไปยังไงมันต้องแก้ปัญหายังไงเป็นไงครับความรู้สึกขาสั่นครับผมเฮ้ยมันยากมากเลยเราอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ขึ้นนะครับตัวที่เราปีนแรกที่เราสึกง่ายเพราะว่าอะไรมันมีคนช่วยใช่ไหมมันอุ่นใจเพราะมีเชือกแต่พอเป็นออโต้เบเลปุ๊บเรารู้สึกว่าปีนอย่างคนเดียวโดดเดียวแล้วความกลัวหลายๆอย่างมันจะมาลุมเราครับแล้วมันจะเกร็งพอเกร็งเราจะใช้แรงแขนเยอะขึ้นถูกต้องแต่ณวินาทีแรกที่เราจะปล่อยตัวลงมาโกนนิดนึงนะโกนนิดนึงทุกคนเป็นหมดครับแล้วหลังจากนั้นเวลาลงมาปั๊บแบบโอเคสบายใจขึ้นปกติแล้วเด็กๆสามารถเริ่มได้อายุเท่าไหร่ถ้าเราเคยศึกษาง่ายๆก็สัก6 ถึง 7 ขวบปีนได้แล้วครับยอดเลยเรื่องที่ตรงนี้ยากไหมไอ้ที่มันปีนอย่างเงี้ยแล้วก็มันขึ้นไปข้างบนยากไหมยิ่งนะยากไหมยากนะแต่ไม่เหนื่อยเลยโอ้โหน้องทีมาเล่นบ่อยขนาดไหนครับอาทิตย์ละ2-3 ครั้งนะโอ้โหมีหน้าล่ะเก่งมากเลยครับสุดยอดขอบคุณมากนะครับทุกคนอาจจะคิดว่าผมเป็นคนที่แบบฟิตระดับหนึ่งแล้วมาเล่นแบบนี้ได้แล้วคนที่แบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายล่ะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูทีมผมนะครับผมจ้างกล้องผมว่าคนนี้ไม่ค่อยออกกำลังกายลองดูดิว่าทำได้หรือเปล่าครูบีนะครับผมผู้ช่วยจ้างกล้องของผมนะครับผมจะมาลองบ้างนะครับเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยนะครับผมนี่โอ้โหอย่างง่ายเลยนี่เป็นยังไงชิลนะโอเค
คนที่เพิ่งปีนแค่ครั้งแรกกันเมื่อกี้นะครับผมมาอันนี้แล้วว่าจะเป็นยังไงอันนู้นของเด็กเนอะง่ายเกินไปนะอันนี้จะยากขึ้นมานิดนึงเป็นยังไงบ้างสนุกมากครับสนุกมากใช่ไหมเมื่อกี้มาบอกว่าไม่เอาไม่ไหวไม่กล้าลองอันนี้ลอง 5B สบายเลยเนอะก็ถ้าใช้ขาก็จะง่ายขึ้นเนอะอย่าบ้าพลังแบบผมเราใช้มืออย่างเดียวนะครับตอนนี้ผมแปะรองเท้ายังแปะไม่ได้เลยครับเหนื่อยคนใช้ขาเยอะมากดีมากเลยอ่ะโอเคนี่ วันนี้ก็ปีนไปทั้งหมดจับเวลาไว้ประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆตั้งแต่เริ่มปีนนะครับบอกได้เลยว่าเป็นกิจกรรมที่ผมเคยเล่นนะแต่ไม่ได้เล่นมานานมากเราไม่ได้เล่นมาที่อลังการแบบนี้มานานมากแล้วนะครับพี่คิวสนุกมากเลยขอบคุณที่แบบว่ามาเทรนผมวันนี้มาฝึกผมวันนี้นะครับผมดีครับผมฝากเชิญชวนเพื่อนๆหน่อยที่ไม่เคยมาเล่นกีฬานี้แล้วอยากมาลองดูนะครับผมว่าเป็นยังไงโอเคครับส่วนของกีฬาปีนหน้าผานะครับถ้าใครคิดว่าเฮ้ยกลัวความสูงผมอยากให้มาลองครับเรามีวิธีการแก้ครับจริงๆแล้วทีมงานของผมนะครับผมคุณครูบีนะครับเขาก็จะกลัวความสูงเหมือนกันแต่ก็วันนี้ก็สามารถทำได้สามารถปีน 5C อันนี้ได้อย่างคล่องมากเลยถือว่าเก่งมากคือกีฬานี้ไม่ได้สำหรับคนที่ฟิตอย่างเดียวนะครับคนที่เพิ่งมาออกกำลังกายหรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็สามารถมาเล่นได้คนที่ฟิตก็สามารถมาเล่นได้มันมีหลายแบบจากง่ายไปถึงยากเลยนะครับผมดีเลยนะครับเป็นกิจกรรมที่ดีที่นี่อยู่ที่ไหนขอพวกโซเชียลมีเดียของที่นี่หน่อยได้ไหมครับโอเคครับติดต่อทางเรานะครับเรามี Facebook คลามโซเชียลแบงคอกนะครับผมสามารถนั่งรถส่วนตัวมาได้เลยนะครับมาในส่วนของถนนกำลังพฤกษ์ขาเข้ากรุงเทพนะครับจะอยู่ในโครงการตลาดนัดอินดี้นะครับที่กำลังสร้างอยู่ณตอนนี้เลยอยู่ด้านในนะครับผมทุกคนถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เคยปีนผามาก่อนไหมแนะนำที่ไหนบ้างหรืออยากให้ Thailander ไปทำกิจกรรมหรือไปถ่ายอาหารอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคราวหน้ากับรายการ Thailander นะครับผมพี่คิวขอบคุณมากครับผม